สวัสดีครับผมร้านพลอยสายแอนติกนะครับผมรับเช่าพระนะครับผ้าใหม่ผ้าเก่าผมรับเช่าให้ราคาดีนะครับผมรับเช่าถึงบ้านให้ราคาดีครับ0891608545 0891608545นะครับผมนะฮะพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับผ้าเหรียญต่างๆที่เป็นพระใหม่นะครับขอเป็นจำนวนมากๆหน่อยนะครับผมถ้าเป็นพระใหม่นะครับผ้าเก่าก็ซื้อเป็นรายองค์นะครับนะฮะผ้าเก่าก็ให้ราคาดีผ้าใหม่ก็ให้ราคาดีนะครับผมรับเช่าถึงบ้านรับซื้อถึงบ้านนะครับผมรับซื้อนะครับรับซื้อเหล้าเก่านะครับกระเพาะปลาเก่านะครับนะฮะเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามเครื่องเงินเข็มขัดเงินเข็มขัดหน้าเข็มขัดทองนะครับรับซื้อให้ราคาดีนะครับผมนะฮะรับซื้อถึงบ้านให้ราคาดีครับ0891608545 นะครับผมบันทึกเบอร์ผมนะครับบันทึกเบอร์ผมนะฮะบันทึกเบอร์นี้นะครับแล้วก็จะขึ้นไลน์ทันทีเลยครับผมนะฮะ ID ไลน์ผมก็2512 YOD นะครับผมนะฮะรับซื้อถึงบ้านให้ราคาดีครับใกล้ไกลที่ไหนผมก็ไปนะครับนะฮะเพียงแต่ส่งรูปมาทางไลน์ให้ผมดูก่อนนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับผมนะฮะ0891608545บันทึกเบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์ทันทีครับผมนะฮะพระใหม่นะครับพระกล่องนะครับพระเหรียญต่างๆนะครับขอเป็นจำนวนมากๆนะครับผมนะฮะผ้าใหม่ผ้าเก่าต่างๆผมรับซื้อให้ราคาดีนะครับพระเครื่องต่างๆนะฮะพระบูชาต่างๆนะครับรับเช่าถึงบ้านนะครับเหมาได้ทั้งพวกหมู่บูชาซื้อได้ทั้งห้องพระนะครับผมนะฮะผ้าใหม่ที่ไหนใครไม่ซื้อผมซื้อนะครับผมแต่ขอให้เป็นจำนวนมากๆหน่อยนะครับผมนะฮะผ้ากล่องผ้าเหรียญต่างๆผ้าใหม่ต่างๆที่ไหนไม่ซื้อผมรับซื้อนะครับนะฮะแต่ต้องขอให้เป็นจำนวนมากๆหน่อยนะครับผมผ้าใหม่นะครับอยู่ที่ไหนก็ไปครับใกล้ไกลที่ไหนก็ไปครับนะฮะ0891608545 0891608545นะครับร้านพลอยสายแอนติกนะครับผมนะครับยินดีรับใช้และให้บริการนะครับโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้ครับผมนะฮะ0891608545นะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ